นิทานไทยบ้านตอนตาสร้อยคนขี้อวดในหมู่บ้านดอนตะเขียวไม่มีใครไม่รู้จักตาสร้อยชายวัยเกษียณที่เพิ่งถูกหวยชุดใหญ่จนกลายเป็นเศรษฐีใหม่เพียงข้ามคืนตาสร้อยมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือความขี้อวดแกมักจะสวมสร้อยทองเส้นเท่าโซ่ล่ามจักรยานเดินไปไหนมาไหนรอบหมู่บ้านเสมอเช้าวันหนึ่งตาสร้อยเดินตรงไปที่ร้านกาแฟโบราณของยายเมียนแหล่งรวมตัวของชาวบ้านแกแซงทำเป็นหยิบพัดขึ้นมาโบกแรงๆให้ทองที่ข้อมือกระทบกันดังกรุ้งกริ้งโอ้ยร้อนจริงๆเลยยายเมียนลมเย็นๆแบบนี้ยังเอาไม่อยู่สงสัยต้องไปซื้อแอร์มาติดในสวนหลังบ้านสัก10 ตัวแล้วมั้งชาวบ้านที่นั่งกินปลาท่องโกอยู่ต่างพากันมองหน้ากันด้วยความหมั่นไส้แต่ตาสร้อยยังไม่หยุดแกหันไปหาทิดบุญที่นั่งเงียบๆแล้วพูดว่าทิดบุญเสื้อผ้าขาดแบบนี้เลิกใส่เถอะเห็นแล้วมันเคืองตาเศรษฐีอย่างข้าจริงๆโดยที่ตาสร้อยไม่รู้เลยว่าความขี้อวดของแกกำลังจะนำพาความวุ่นวายมาสู่ชีวิตหลังจากอวดทองจนพอใจตาสร้อยก็เกิดไอเดียใหม่แกอยากจะอวดสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมวันต่อมาแกสั่งคนให้ไปซื้อมัวพันธุ์ดีราคาแพงลิบลิ่วมาไว้ที่คอกหลังบ้านตาสร้อยตั้งชื่อมันว่าเจ้าเงินล้านแกไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงเพื่อทำนาหรือขายลูกแต่วัตถุประสงค์เดียวคือเอาไว้อวดตาสร้อยเดินไปประกาศกลางตลาดว่าใครอยากเห็นวัวที่ฉลาดที่สุดในตำบลให้มาดูที่บ้านข้าสั่งมันให้นอนมันก็นอนสั่งให้กินมันก็กินแถมค่าตัวมันน่ะซื้อรถกระบะได้3 คันเชียวนะชาวบ้านอย่างป้าหมายแอบเบะปากพลางนินทาว่าวัวที่ไหนมันก็กินก็นอนทั้งนั้นแหละตาสร้อยแต่ตาสร้อยไม่สนแกจ้างคนงานมาขัดสีฉวีวันเจ้าวัวจนขนเป็นเงาแวววาวแล้วเตรียมจัดงานเปิดตัววัวโดยการเชิญชาวบ้านมากินเลี้ยงที่บ้านฟรีๆเพื่อที่จะได้โชว์บารมีของแกให้เต็มที่วันงานมาถึงตาสร้อยจัดเต็มทั้งโต๊ะจีนและเครื่องเสียงชุดใหญ่แกใส่ชุดผ้าไหมราคาแพงเดินกลางไปมาในงานกินกันให้อิ่มนะทุกคนเงินแค่นี้ขนหน้าแข้งข้าไม่ร่วงหรอกตาสร้อยตะโกนผ่านไมค์ท่ามกลางเสียงดนตรีที่ดังสนั่นปรากฏว่าเจ้าเงินล้านวัวตัวโปรดเกิดตกใจเสียงลำโพงที่ตาสร้อยสั่งให้เร่งเสียงจนสุดมันเริ่มกระโดดโลดเต้นและหลุดออกจากคอกวิ่งตรงดิ่งเข้ามาในกลางวงโต๊ะจีนชาวบ้านแตกฮือกันไปคนละทิศละทางตาสร้อยรีบวิ่งไปขวางหน้าวัวเฮ้ยเจ้าเงินล้านหยุดนะข้าสั่งให้เจ้าหยุดแต่เจ้าวัวไม่ฟังมันวิ่งชนโต๊ะจีนจนจานชามแตกกระจายน้ำแกงเปื้อนชุดผ้าไหมสุดหรูของตาสร้อยจนชุ่มไปทั้งตัวเพื่อนบ้านแอบหัวเราะคิกคักที่เห็นเศรษฐีจอมอวดต้องลงไปคลุกคลานอยู่ในกองกับข้าวหลังจากเหตุการณ์วัวถล่มงานเลี้ยงตาสร้อยเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านได้เพียง2 วันความขี้อวดในสายเลือดก็เริ่มทำงานอีกครั้งแกทนไม่ได้ที่คนในหมู่บ้านจะจำภาพแกเปื้อนน้ำแกงแกจึงตัดสินใจอวดรวยแก้หน้าด้วยการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดราคาเหยียบแสนมาใช้ทั้งที่แกกดรับสายแทบไม่เป็นตาสร้อยเดินไปนั่งที่ใต้ต้นงิ้วกลางหมู่บ้านแกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์เสียงดังอะไรนะจะให้ข้าไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่กรุงเทพเหรอโอ้ยข้าขอดูเก่งกำไรที่ดินในหมู่บ้านเราก่อนดีกว่าเงินมันเหลือจนไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วเนี่ยแกคุยโวอยู่คนเดียวจนคนเดินผ่านไปมาสายหัวแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อจู่ๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจริงๆในขณะที่แกยังเอาเครื่องแนบหูทำท่าคุยค้างไว้ตาสร้อยโทรศัพท์แกดังน่ะคุยกับใครอยู่หรอเด็กวัดคนหนึ่งตะโกนทักตาสร้อยหน้าถอดสีรีบกดตัดสายแทบไม่ทันเย็นวันนั้นมีชายแปลกหน้าแต่งตัวภูมิฐานขับรถเก๋งคันหรูมาจอดหน้าบ้านตาสร้อยชายคนนั้นอ้างว่าเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตระดับ VIP ตาสร้อยเห็นรถเห็นชุดของอีกฝ่ายก็รู้สึกเหมือนโดนท้าทาย
แกรีบเชื้อเชิญชายคนนั้นเข้าบ้านทันที ประกันของแกน่ะทุนประกันเท่าไหร่หลักแสนค่าไม่เอานะเสียเวลาคุยต้องระดับ10 ล้าน100 ล้านถึงจะคู่ควรกับฐานะอย่างข้าชายแปลกหน้ายิ้มกว้างแล้วเริ่มร่ายยาวถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆตาสร้อยที่อยากอวดว่าตัวเองมีเงินถุงเงินถังจึงควักสมุดบัญชีออกมาเปิดโชว์ดูนี่เงินในบัญชีข้ามีเท่าไหร่เห็นแล้วอย่าตกใจล่ะโดยที่แกไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าชายแปลกหน้าคนนี้กำลังจดบันทึกยอดเงินและตำแหน่งที่ตั้งของบ้านแกอย่างละเอียดด้วยสายตาที่เจ้าเล่ห์หลังจากตาสร้อยโชว์สมุดบัญชีให้นายหน้าประกันดูได้ไม่กี่วันชายแปลกหน้าคนเดิมก็กลับมาพร้อมเอกสารปึกใหญ่แกล้งทำเป็นบอกว่าตาสร้อยได้รับสิทธิ์ลงทุนพิเศษที่มีแต่เศรษฐีระดับประเทศเท่านั้นถึงจะทำได้ตาสร้อยพอได้ยินคำว่าระดับประเทศก็ยืดอกภูมิใจรีบเซ็นชื่อและโอนเงินก้อนใหญ่ไปให้เขาทันทีโดยไม่ปรึกษาลูกหลานข้าจะเป็นเศรษฐีพันล้านคนแรกของหมู่บ้านดอนตะเขียวให้ดูแกประกาศก้องกลางวงเล่าขาวแต่พอผ่านไป1 สัปดาห์นายหน้าคนนั้นก็หายสาบสูญโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้รถเก๋งคันหรูที่เคยมาจอดก็หายไปตาซอยเริ่มนั่งไม่ติดที่แกเดินไปที่สถานีตำรวจด้วยความลนลานแต่พอตำรวจถามว่าโดนหลอกไปเท่าไหร่แกก็ยังไม่วายขี้อวดก็แค่เงินเศษเล็บนะหมวดไม่กี่แสนเองข้าแค่อยากจับคนชั่วทั้งที่ข้างในใจแกแทบจะกระอักเลือดเพื่อไม่ให้ชาวบ้านรู้ว่าตัวเองโดนหลอกตาสร้อยจึงต้องแซงทำเป็นว่าเงินก้อนนั้นแกเอาไปลงทุนซื้อของดีมาสะสมวันต่อมาแกไปเดินตลาดนัดพระเครื่องแล้วไปเจอกับแผงลอยที่วางพระพุทธรูปสีทองเหลืองอารามตาสร้อยที่ดูพระไม่เป็นเลยสักนิดแต่กลัวคนหาว่าโง่จึงเดินเข้าไปส่องๆแล้วทำเสียนพระองค์นี้ดูจากเนื้อแล้วต้องเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นแน่ๆข้าดูขาดพ่อค้าพอเห็นเหยื่อขี้อวดมาถึงที่ก็รีบปั่นกระแสทันทีตาถึงจริงๆครับตาองค์นี้ผมกะจะเก็บไว้เองนะเนี่ยตาซอยได้ทีรีบควักเงินที่เหลืออยู่ซื้อมาในราคาสูงลิ่วแล้วอุ้มพระเดินอวดไปทั่วตลาดดูไว้นะพวกแกนี่คือพระล้ำค่าใครมีบุญถึงจะได้เห็นแต่พอเดินไปถึงหน้าวัดหลวงตาเห็นเข้าก็ทักทันทีโยมสร้อยพระองค์นี้เพิ่งฉีดพลาสติกพ่นสีทองมาจากโรงงานแถวนี้เองนะกลิ่นสียังติดมืออยู่เลยชาวบ้านหัวเราะลั่นตาซอยได้แต่หน้าแดงก่ำรีบเดินหนีแทบไม่ทันความอายจากเรื่องพระปลอมทำให้ตาซอยอยู่เฉยไม่ได้แกตัดสินใจจัดงานบุญพระป่าสามัคคีโดยประกาศว่าแกจะเป็นประธานสายใหญ่และจะบริจาคเงินส่วนตัวสมทบเป็นจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัดตาซอยเดินไปแจกซองพระป่าทุกบ้านใครสอดซอง20 บาทแกจะพูดข่มทันทีโถทิดอินสอดมา20 บาทเหรอดูชื่อข้านี่ประธานใหญ่ข้าจองไว้แล้วหลักหมื่นตาซอยทำตัวเป็นพ่อพระหน้าใหญ่สั่งจัดขบวนแห่พระป่าให้ยิ่งใหญ่มีทั้งแตรวงนางรำและรถแห่เสียงดังสนั่นแกขึ้นไปยืนบนรถแห่คอยโปรยทานเป็นเหรียญโปรยทานที่ห่อด้วยกระดาษสีทองแวววาวแกตะโกนบอกชาวบ้านว่าวันนี้ข้าแจกเงินล้านใครเก็บได้รวยทุกคนแต่พอเด็กๆแกะกระดาษสีทองออกดูกลับพบว่าข้างในเป็นเพียงลูกอมรสบ๊วยเม็ดเดียวตาซอยโดนโห่ไล่ตลอดทางแห่ผ้าป่าเมื่อเริ่มหมดมุกอวดรวยตาซอยก็หันมาอวดลูกแทนแกคุยโวไปทั่วว่าหนูนาลูกสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพกำลังจะกลับมาเยี่ยมบ้านพร้อมแฟนหนุ่มมหาเศรษฐีชาวต่างชาติลูกสาวข้าน่ะเก่งระดับโลกแฟนเขาก็รวยระดับ10,000 ล้านจะมาสร้างคฤหาสน์ให้ข้าอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละชาวบ้านก็เฝ้ารอดูวันเชิดหน้าชูตาของตาสร้อยจนกระทั่งวันที่หนูนากลับมาถึงจริงๆปรากฏว่าหนูนาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าหมู่บ้านมาคนเดียว
พร้อมหิ้วตะกร้าขนมเล็กๆมาฝากพ่อไหนล่ะลูกเขย10,000,000ของแกตาสร้อยยายเหมียนถามขึ้นกลางตลาดหนูนาหน้าเสียรีบบอกว่าพ่อหนูเพ้อเจ้ออะไรจะแม่เมียนหนูเพิ่งตกงานแฟนก็ไม่มีที่กลับมานี่เพราะจะมาขอเงินพ่อไปตั้งตัวใหม่จ้ะตาสร้อยแทบจะมุดลงไปในกองฟางหลังบ้านด้วยความอับอายชื่อเสียงของตาสร้อยในฐานะเศรษฐีขี้อวดเริ่มกลายเป็นตัวตลกประจำหมู่บ้านแต่เรื่องร้ายกว่านั้นคือเงินที่แกเคยมีจากการถูกหวยเริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆเพราะความหน้าใหญ่ใจโตที่ผ่านมาตาสร้อยเริ่มเครียดแกไม่กล้าบอกใครว่าตอนนี้เงินในบัญชีเหลือไม่ถึง10,000 บาทแต่ในขณะเดียวกันแกก็ยังต้องรักษาภาพพจน์เศรษฐีไว้เช้าวันหนึ่งตาสร้อยเดินเข้าพาร้านกาแฟเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้แกสั่งกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลข้าช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะหมอสั่งให้กินของแพงๆที่ไม่มีน้ำตาลทั้งที่ความจริงแกไม่มีเงินพอจะสั่งปลาท่องโกมากินคู่กันเหมือนแต่ก่อนทิดบุญที่สังเกตเห็นอาการแปลกๆของตาสร้อยเริ่มเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงตาสร้อยแกไหวไหมถ้ามีปัญหาอะไรบอกพวกข้าได้นะตาสร้อยยังคงยืดอกตอบโถทิดบุญระดับข้าเนี่ยนะจะมีปัญหาเงินข้ามีกินไปถึงชาติหน้าโน่นโดยที่แกไม่รู้เลยว่าวิกฤตครั้งใหญ่ที่แท้จริงกำลังจะมาถึงในไม่ช้าสถานการณ์การเงินของตาสร้อยเข้าขั้นวิกฤตเงินในบัญชีที่เคยมีเป็นล้านเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยบาทแต่พอเดินออกนอกบ้านแกยังต้องสวมสร้อยทองปลอมเส้นเขื่องที่ไปซื้อมาจากตลาดนัดราคาหลักร้อยเพื่อรักษาภาพพจน์วันหนึ่งยายเมียนแวะเอาแกงหน่อไม้มาฝากที่บ้านแกเห็นตาสร้อยกำลังนั่งยองๆต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอยู่หลังบ้านยายเมียนทักขึ้นว่าอ้าวตาสร้อยเศรษฐีอย่างแกทำไมมากินมาม่าล่ะเนี่ยตาสร้อยสะดุ้งตัวโยนรีบวางตะเกียบแล้วแก้ตัวทันทีโถยายเมียนแกไม่รู้อะไรนี่มันมาม่านำเข้าจากญี่ปุ่น2 ละ 500เชียวนะข้าเบื่อหูฉลามกับสเต็กเนื้อนอกแล้วเลยอยากลองเปลี่ยนรสชาติมาสัมผัสชีวิตสมถะดูบ้างยายเมียนได้แต่สายหัวเดินกลับไปนินทาต่อว่าสมถะหรือสมน้ำหน้ากันแน่มีงานบวชลูกชายผู้ใหญ่บ้านตาสร้อยรู้ดีว่างานนี้คนทั้งหมู่บ้านต้องไปรวมตัวกันแกไม่อยากให้ใครสงสัยว่าแกถังแตกจึงตัดสินใจควักเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตไปซื้อเหล้านอกราคาแพงที่จริงๆแล้วเป็นเหล้าขาวกรอกใส่ขวดเก่าเดินถือเข้าไปในงานแบบยืดอกผู้ใหญ่นี่ของขวัญจากข้าเหล้าตัวนี้บ่มมา30 ปีในถังไม้โอ๊กดื่มแล้วจะได้บรรลุอรหันต์กันทั้งงานตาสร้อยคุยโวพลางรินเหล้าแจกชาวบ้านทุกคนพอได้จิบก็ทำหน้าเยเกตาสร้อยเหล้าอะไรของแกทำไมรถมันเหมือนเหล้าโรงแถวท้ายหมู่บ้านเราเลยวะตาสร้อยหน้าถอดสีรีบบอกคนลิ้นไม่ถึงอย่างพวกแกจะไปรู้อะไรของแพงมันต้องรสชาติบาดคอแบบนี้แหละว่าแล้วแกก็รีบสดโชว์จนหน้าแดงก่ำเพื่อกลบเกลื่อนความอายเมื่อเงินหมดเกลี้ยงตาสร้อยเริ่มมองหาทางรอดแกเดินไปหาเฒ่าแก่ร้านวัสดุก่อสร้างในตัวเมืองแล้วแกล้งทำเป็นอยากจะขายที่ดินผืนงามหลังหมู่บ้านเฒ่าแก่ที่ดินตรงนั้นน่ะมีบริษัทใหญ่ติดต่อขอซื้อไปทำห้างสรรพสินค้าแล้วนะแต่ข้าเห็นว่าเฒ่าแก่เป็นคนกันเองเลยอยากจะให้เฒ่าแก่ได้กำไรก่อนตาสร้อยร่ายยาวถึงสรรพคุณที่ดินที่แท้จริงแล้วเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมซ้ำซากเฒ่าแก่ที่เป็นคนซื่อเกือบจะคล้อยตามแต่พอถามถึงโฉนดตาสร้อยก็อ้างว่าโฉนดข้าน่ะเก็บไว้ในตู้เซฟธนาคารระดับโลกต้องใช้เวลาเบิก3 วันความจริงคือโฉนดของแกติดจำนองอยู่ที่ธนาคารตั้งนานแล้วเฒ่าแก่เริ่มเอะใจเลยโทรเช็คกับเพื่อนที่ธนาคารจนความแตกตาสร้อยต้องรีบปั่นจักรยานหนีออกมาจากร้านเฒ่าแก่แทบไม่ทัน
ตาสร้อยพยายามจะหาที่พึ่งสุดท้ายคือวัดแกเดินเข้าไปหาหลวงตาแล้วแกล้งพูดเสียงดังให้ชาวบ้านที่มาทำบุญได้ยินหลวงตาครับช่วงนี้ผมยุ่งกับการดูแลพอร์ตหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลยไม่ค่อยได้เข้ามาถวายปัจจัยแต่หลวงตามีอะไรขาดเหลือบอกผมได้เลยนะผมยินดีเป็นเจ้าภาพทุกอย่างแกทำเป็นสนิทสนมกับหลวงตาถึงขนาดเดินไปหยิบไม้กวาดมาช่วยกวาดลานวัดดูสิเศรษฐีระดับ100 ล้านยังลงมากวาดวัดเองค่านี่มันช่างน่ายกย่องจริงๆแกหวังว่าหลวงตาจะเห็นใจแล้วให้ข้าวสุกข้าวก้นบาทกลับไปกินที่บ้านแต่หลวงตารู้ทันเลยพูดว่าโยมสร้อยถ้าอยากทำบุญจริงๆก็เลิกโกหกตัวเองเถอะนะความจริงใจมันมีค่ามากกว่าเงินทองที่โยมพยายามอวดเสียอีกตาสร้อยได้แต่ก้มหน้ากวาดใบไม้ต่อไปด้วยใจที่ห่อเหี่ยวในที่สุดความจริงก็เริ่มปิดไม่มิดเมื่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเดินทางมาหาตาสร้อยถึงบ้านพร้อมหมายสารเรื่องการขาดส่งค่างวดบ้านและที่ดินชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างพากันมามุงดูด้วยความสงสัยตาสร้อยเห็นท่าไม่ดีรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วตะโกนใส่เจ้าหน้าที่พวกแกมาทำไมข้าบอกแล้วไงว่าเช็คที่ข้าเซ็นไปน่ะมันเป็นสกุลเงินดอลลาร์พวกแกคงแลกไม่เป็นเองละสิเจ้าหน้าที่สายหัวแล้วตอบเสียงดังดอลลาร์อะไรครับตาสร้อยในบัญชีลุงไม่มีเงินสักบาทมา3 เดือนแล้วนะถ้าไม่รีบไปจัดการเราต้องดำเนินคดีตามกฎหมายชาวบ้านทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบตาสร้อยยืนตัวสั่นพับๆสร้อยทองปลอมที่คอเริ่มลอกจนเห็นเนื้อพลาสติกสีเขียวประจานความลวงโลกของแกอย่างชัดเจนหลังจากวันที่เจ้าหน้าที่ธนาคารมาเยือนตาสร้อยก็กลายเป็นขี้ปากชาวบ้านทั้งตำบลแกไม่กล้าออกจากบ้านไปสู้หน้าใครอยู่หลายวันจนกระทั่งทนความหิวไม่ไหวจึงต้องใส่หมวกไอ้โม่งคลุมหน้าเดินไปร้านยายเหมียนระหว่างที่แกกำลังก้มหน้าก้มตาจ่ายเงินค่าปลาท่องโกด้วยเศษเหรียญที่แคะมาจากกระปุกออมสินสายตาของชาวบ้านก็ไปสะดุดเข้ากับสร้อยทองเส้นหนาที่คอแกซึ่งตอนนี้สีทองมันหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆเห็นเป็นเนื้อพลาสติกสีเขียวๆอยู่ข้างในอุ๊ยตาสร้อยดูนั่นสิทองของแกมันติดเชื้อราหรือไงทำไมมันกลายเป็นสีเขียวแบบนั้นล่ะทิดบุญทักขึ้นพร้อมกับหัวเราะลั่นตาสร้อยรีบตะปบที่คอแล้วแถต่อทันทีโธ่พวกแกไม่รู้อะไรนี่มันทองเขียวส่องเป็นนวัตกรรมใหม่จากนาซาเขาเคลือบสารป้องกันรังสีเอาไว้ข้าใส่ไว้แก้ปวดคอเว้ยพูดจบแกก็รีบวิ่งหนีออกมาทิ้งให้ชาวบ้านห้ากันจนท้องคัดท้องแข็งเมื่ออวดรวยไม่ได้แล้วตาสร้อยจึงหันมาเปลี่ยนแนวแกประกาศตัวว่าเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังในป่าลึกเงินทองน่ะข้าเบื่อแล้วตอนนี้ข้าเข้าสู่ทางธรรมและอิทธิปาฏิหาริย์ใครมีเรื่องเดือดร้อนมาหาข้าได้แกเริ่มทำพิธีเสกน้ำมนต์ให้ชาวบ้านโดยแกล้งทำเป็นไร่มนต์พึมพำแล้วแอบหยอดเม็ดฟู่ใส่น้ำจนมันเป็นฟองปุดๆเห็นไหมพลังจิตข้ามันแรงจนน้ำเดือดชาวบ้านบางคนที่หวังพึ่งโชคลาภก็แห่กันมาขอเลขเด็ดตาสร้อยได้ทีแกล้งทำเป็นเข้าทรงแล้วเขียนเลขมั่วๆใส่กระดาษเลขนี้เทพเจ้าบอกมาใครเอาไปซื้อแล้วไม่ถูกแสดงว่าบุญไม่ถึงเองนะผลปรากฏว่าไม่มีใครถูกหวยเลยสักคนเดียวแถมคนที่กินน้ำมนต์เข้าไปยังท้องเสียกันทั่วหน้าจนชาวบ้านเตรียมหามตาสร้อยไปลอยแพในคลองพอโดนชาวบ้านไล่บี้เรื่องเลขเด็ดตาสร้อยก็มุกตันแกจึงตัดสินใจอวดป่วยเพื่อเรียกคะแนนสงสารและเลี่ยงการเผชิญหน้าแกเอาแป้งฝุ่นมาทาหน้าจนขาวซีดแล้วลงไปนอนพังงาบอยู่บนแคร่หน้าบ้านใครเดินผ่านแกก็แกล้งทำเป็นไอโคลกโอ้ยสงสัยข้าจะอยู่ได้อีกไม่นานโรคเศรษฐีมันกำเริบหมอบอกว่าข้าทำงานหนักเกินไปตอนที่ต้องดูแลกิจการ1,000 ล้าน
ชาวบ้านเริ่มใจอ่อนบางคนก็เอาข้าวเอาน้ำมาวางไว้ให้ตาส้อยแอบกินจนอิ่มหนำตอนกลางคืนแต่ความแตกเมื่อยายเมียนแอบเอาแกงจืดมาส่งตอนดึกแล้วดันไปเห็นตาส้อยกำลังเปิดเพลงลูกทุ่งเต้นแรงเต้นกาฉลองที่ได้กินฟรีอยู่ในบ้านโธ่ตาส้อยโรคเศรษฐีของแกนี่มันหายไวข้ามคืนเลยนะยายเมียนตะโกนด่าจนตาส้อยสะดุ้งสุดตัวล้มคว่ำขมำหงายเมื่อโดนจับได้ว่าแกล้งป่วยตาส้อยยังไม่ยอมแพ้แกเปลี่ยนมาอวดว่าที่ผ่านมาข้าทำเป็นจนแกล้งป่วยและทำตัวไร้สาระเพราะข้ากำลังปฏิบัติภารกิจลับให้ทางราชการแกหาเสื้อแจ็คเก็ตสีดำเก่าๆมาใส่แล้วเดินถือวิทยุสื่อสารพลาสติกของเล่นเด็กไปมาตามตรอกซอกซอยรหัส007เรียกศูนย์ใหญ่ตอนนี้เป้าหมายกำลังกินส้มตำอยู่ที่ร้านเจ๊ไก่เปลี่ยนแกทำเป็นส่องกล้องส่องทางไกลไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่ากำลังตามจับแก๊งข้ามชาติที่แฝงตัวมาชาวบ้านเริ่มรำคาญจนผู้ใหญ่บ้านต้องเดินออกมาหาตาส้อยถ้าแกยังไม่หยุดเพ้อเจ้อข้าจะส่งแกไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าจริงๆนะตาส้อยรีบทำท่าตะเบะรับทราบครับท่านผู้บัญชาการผมจะไปพรางตัวที่หลังกองขยะเดี๋ยวนี้แหละแล้วแกก็รีบมุดเข้าพงหญ้าหายไปเรื่องราวเริ่มบานปลายเมื่อตาส้อยคิดแผนสุดท้ายเพื่อจะหนีหนี้สินและความอายแกตัดสินใจจัดงานศพตัวเองโดยให้หนูนาลูกสาวที่แกล้งตกลงเพราะอยากให้พ่อเลิกอวดไปบอกชาวบ้านว่าตาส้อยหัวใจวายตายแล้วตาส้อยแอบเข้าไปนอนในโลงศพที่ขอยืมมาจากวัดโดยสั่งหนูนาว่าถ้าใครมาเผาให้แอบดูนะว่าใครร้องไห้เสียใจบ้างข้าจะเอามาอวดว่าข้าคือบุคคลสำคัญของหมู่บ้านในวันงานชาวบ้านพากันมาตามพิธีแต่แทนที่จะร้องไห้กลับพากันจับกลุ่มนินทาตายไปก็ดีนะตาส้อยจะได้เลิกโกหกชาวบ้านสักทีบางคนก็ว่าโถขนาดในโลงยังจะใส่นาฬิกาปลอมอีกเหรอเนี่ยตาส้อยที่นอนฟังอยู่ข้างในเริ่มกัดฟันกรอดความอยากอวดมันพลุ่งพล่านจนแกทนไม่ไหวจู่ๆแกก็ลุกขึ้นมานั่งพรวดกลางโลงศพแล้วตะโกนว่าพวกแกใจดำนักนะข้ายังไม่ตายโว้ยทำเอาคนในงานวิ่งกระเจิงกันไปคนละทิศละทางเพราะนึกว่าผีหลอกหลังจากเหตุการณ์ฟื้นคืนชีพกลางโลงศพชาวบ้านดอนตาเขียวก็ไม่มีใครเชื่อถือตาส้อยอีกเลยทุกคนต่างพากันเดินเลี่ยงและไม่ยอมพูดคุยด้วยเพราะเบื่อหน่ายกับคำโกหกพกลมตาส้อยต้องนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนแคร่หน้าบ้านที่เคยคึกคักแกพยายามจะตะโกนอวดเรื่องใหม่ๆอย่างข้าเพิ่งคุยกับมนุษย์ต่างดาวมาแต่ก็ไม่มีใครแม้แต่จะหันมามองความเงียบเหงาเริ่มกัดกินใจตาส้อยแกเริ่มตระหนักว่าสร้อยทองปลอมหรือสมุดบัญชีเปล่าๆไม่สามารถซื้อเสียงหัวเราะหรือมิตรภาพที่จริงใจได้เลยในคืนที่ฝนตกหนักตาส้อยนั่งมองหลังคารั่วๆของบ้านตัวเองพลางถอนหายใจนี่เราเหลืออะไรในชีวิตบ้างน้าเช้าวันรุ่งขึ้นพายุพัดถล่มจนบ้านไม้เก่าๆของตาส้อยพังคลืนลงมาเกือบครึ่งแถบตาส้อยที่ไม่มีเงินซ่อมบ้านต้องคลานออกมานั่งตากฝนอยู่ริมถนนแกไม่มีแรงแม้แต่จะอวดรวยเหมือนทุกครั้งในขณะที่แกกำลังนั่งกอดเข่าตัวสั่นด้วยความหนาวทิดบุญที่เคยถูกตาส้อยดูถูกว่าใส่เสื้อผ้าขาดๆกลับเดินเข้ามาหาพร้อมยื่นผ้าห่มผืนหนาและข้าวเหนียวหมูปิ้งร้อนๆให้กินซะตาส้อยเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปพวกข้าไม่ได้โกรธแค้นอะไรแกหรอกตาส้อยมองมือที่หยาบกร้านของทิดบุญสลับกับหมูปิ้งน้ำตาของชายแก่จอมอวดเริ่มไหลออกมาแกเพิ่งรู้ว่าในวันที่แกไม่มีอะไรจะอวดมิตรภาพจากคนที่แกเคยข่มกลับเป็นสิ่งที่ประคองชีวิตแกไว้ตาส้อย
ตัดสินใจถอดสร้อยทองปลอมที่ลอกจนเขียวทิ้งลงถังขยะ แกเดินไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วเอ่ยปากขอทำงานรับจ้างทั่วไปเพื่อแลกกับข้าวกิน ผู้ใหญ่ข้าไม่มีเงินเหลือแล้วข้าขอช่วยกวาดถนนล้างท่อหรือขุดดินก็ได้นะ ผู้ใหญ่บ้านมองเห็นความตั้งใจจริงจึงจ้างแกมาช่วยดูแลสวนส่วนรวมของหมู่บ้านตาส้อยทำงานอย่างขยันขันแข็งแกเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงไม่มีการคุยโวเรื่องหุ้นหรือที่ดินทิพย์ชาวบ้านที่ผ่านไปมาเริ่มเข้ามาทักทายแกมากขึ้นวันนี้ขยันจังนะตาส้อยตาส้อยยิ้มตอบแบบเขินๆครับเหงื่อออกแล้วมันรู้สึกดีกว่าใส่ทองปลอมเยอะเลยนิสัยขี้อวดของตาส้อยไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกเปลี่ยนทิศทางแกเริ่มอวดความดีแทนแกจะไปช่วยซ่อมบ้านให้ยายเมียนฟรีๆแล้วเดินมาบอกคนในตลาดว่าเห็นรั้วบ้านยายเมียนไหมข้าตอกตะปูเองกับมือแข็งแรงขนาดช้างเตะยังไม่พังเลยนะหรือเวลาช่วยใครข้ามถนนแกก็จะคุยโวว่าข้านี่แหละบอดี้การ์ดมือหนึ่งของหมู่บ้านใครอยากข้ามถนนปลอดภัยต้องมาหาข้าชาวบ้านไม่ได้หมั่นไส้เหมือนเมื่อก่อนแต่กลับพากันหัวเราะด้วยความเอ็นดูเพราะรู้ว่าสิ่งที่ตาส้อยอวดนั้นคือน้ำใจที่แกตั้งใจมอบให้คนรอบข้างจริงๆเวลาผ่านไปตาส้อยกลายเป็นขวัญใจของเด็กๆในหมู่บ้านแกมักจะเล่านิทานเรื่องเศรษฐีจอมปลอมให้เด็กๆฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์แกสอนว่าทองคำที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คล้องคอแต่คือความจริงใจที่มอบให้กันในวันสงกรานต์ชาวบ้านพากันมารดน้ำดำหัวตาส้อยกันอย่างล้นหลามตาส้อยมองภาพความอบอุ่นนั้นด้วยหัวใจที่พองโตแกไม่ได้รวยเงินล้านเหมือนในความฝันแต่แกกลับรู้สึกรวยมิตรภาพและรวยความสุขมากกว่าตอนที่มีหวยชุดใหญ่ตาส้อยพูดทิ้งท้ายด้วยท่าทางยืดอกเหมือนเดิมว่าดูสิไม่มีใครในตำบลนี้จะมีคนรักเยอะเท่าข้าอีกแล้วข้านี่แหละเศรษฐีความสุขที่รวยที่สุดในโลกและนั่นคือบทสรุปของตาส้อยคนขี้อวดที่กลับใจขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของตาส้อยคนขี้อวดฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ